สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับป้ามีสุขแห่งช่องเกษียณมีไฟใจมีฝันวันนี้ป้ามีเรื่องที่อยากจะคุยด้วยเป็นเรื่องที่ใครหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวหรือน่าเบื่อหน่ายแต่จริงๆแล้วมันคือหัวใจสำคัญของการใช้ชีวิตหลังเกษียณเลยล่ะจ้ะนั่นก็คือ เรื่องเงินทองจ้าเคยฝันถึงชีวิตเกษียณแบบไหนกันจ๊ะพี่ๆน้องๆทุกคนเคยฝันไหมจ๊ะว่าอยากจะตื่นนอนตอนไหนก็ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ในโลกโดยที่ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องเงินอีกเลยฟังดูเหมือนเป็นชีวิตในฝันใช่ไหมจ๊ะแต่ในโลกความจริงเราส่วนใหญ่กลับต้องลืมตาตื่นแต่เช้าฝ่ารถติดเข้าไปในออฟฟิศทำงานเดิมๆวนไปวนมารอสิ้นเดือนเหมือนรอวันปล่อยตัวแล้วก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆจนกว่าจะอายุ60ถึงจะได้แตะคำว่าชีวิตหลังเกษียณเชื่อไหมจ๊ะป้าเองก็เคยติดอยู่ในลูปแบบนั้นเหมือนกันป้าเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งที่คิดว่าชีวิตก็คงได้แค่นี้แหละ ทำงานไปเก็บเงินนิดๆหน่อยๆแล้วก็หวังว่าตอนแก่คงจะมีเงินพอใช้ภาพของการเกษียณเร็วการมีอิสระภาพทางการเงินตั้งแต่อายุยังไม่มากเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวสุดๆเป็นเรื่องของคนรวยหรือคนที่เกิดมาบนกองเงินกองทองเท่านั้นป้าเคยเชื่อแบบนั้นสนิทใจเลยจ้ะจนกระทั่งวันหนึ่ง ป้าเริ่มนึกถึงชีวิตในฝันอีกครั้ง ป้าลองหลับตาลง แล้วจินตนาการถึงตัวเองที่ได้นั่งจิบชาอยู่ริมทะเล ฟังเสียงคลื่นไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีเรื่องงานหรือเรื่องเงินมากวนใจ ภาพนั้นแหละจ้ะที่ทำให้ป้าเริ่มถามตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมเราต้องรอถึง60ล่ะ มันไม่มีทางอื่นเลยเหรอ คำถามนั้นแหละจ้าที่ผลักให้ป้าเริ่มลุกขึ้นมาค้นหาความรู้เรื่องการเงินแบบเอาจริงเอาจังแล้วในที่สุดป้าก็พบว่าทางออกมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยจ้ะความกังวลใจเรื่องเงินตัวขัดขวางความสุขวัยเกษียณป้าเข้าใจนะจ๊ะว่าพอได้ยินคำว่าวางแผนการเงินก็จะรู้สึกหนักใจทันทีคิดว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากซับซ้อนมีแต่ตัวเลขและสูตรที่เราไม่คุ้นเคยหรือบางคนอาจจะคิดว่าแก่แล้วจะไปลงทุนอะไรได้เงินก็ไม่ค่อยมีจะวางแผนอะไรปัญหาเหล่านี้ป้าเรียกมันว่ากำแพงความกลัวจ้ะเป็นกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาปิดกั้นตัวเองจากโอกาสดีๆที่จะทำให้เราสบายใจในบั้นปลายเพราะเรากลัวที่จะเริ่มเรากลัวที่จะไม่สำเร็จเรากลัวจะทำผิดพลาดแต่เชื่อป้าเถอะนะจ๊ะว่าความกลัวเหล่านี้มันเป็นแค่จินตนาการสำหรับถ้าเราลองมองลึกเข้าไปในจิตใจเราจะพบว่าความกลัวมันเกิดขึ้นเพราะเรายังไม่รู้แต่เมื่อเราได้เรียนรู้กำแพงนั้นก็จะพังทลายลงไปเองละจ้ะเหมือนป้าที่ตอนแรกกลัวการใช้สมาร์ทโฟนสุดๆเลยนะจ๊ะคิดว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆจะมีอะไรให้ทันเยอะแยะจนหลานๆบอกว่าป้าครับป้าแค่กดเปิดก็เริ่มเรียนรู้ได้แล้วนั่นเลยจ้ะบางครั้งการเริ่มต้นมันก็แค่การกดปุ่มเปิดเท่านั้นเอง4เคล็ดลับเงินฉบับป้ามีสุขที่ทำได้จริงและเห็นผลวันนี้ป้าจะมาเปิดเผย4เคล็ดลับการเงินที่ป้าได้ไปศึกษามาแล้วนำมาปรับใช้ให้ง่ายที่สุดสำหรับทุกคนนะจ๊ะมันไม่ใช่ทฤษฎีซับซ้อนอะไรเลยแต่เป็นวิธีคิดที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆจ้ะเคล็ดลับที่1พลิกสมการออมเงินจ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอเคล็ดลับข้อนี้สำคัญที่สุดเลยจ้ะปกติเราจะใช้สูตรว่ารายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออมใช่ไหมจ๊ะพอเงินเดือนเข้าบัญชีเราก็เอาไปใช้จ่ายค่าต่างๆก่อนแล้วค่อยเอาส่วนที่เหลือไปเก็บซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะไม่เหลือป้าอยากให้เราลองเปลี่ยนสมการนั้นดูให้กลายเป็นรายได้ลบเงินออม
เท่ากับรายจ่าย มันหมายความว่าทันทีที่เงินเดือนเข้าให้พี่ๆน้องๆจ่ายให้ตัวเองก่อนเลยจ้ะกำหนดไปเลยว่าจะเก็บเท่าไหร่แล้วโอนเงินก้อนนั้นไปไว้ในบัญชีที่เราจะไม่แตะต้องเด็ดขาดส่วนเงินที่เหลือค่อยเอามาวางแผนใช้จ่ายในแต่ละเดือนวิธีนี้อาจจะฟังดูฝืนใจหน่อยนะจ๊ะแต่เชื่อป้าเถอะว่ามันคือการที่เราได้ดูแลอนาคตของตัวเองจริงๆและมันจะทำให้พี่ๆน้องๆรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยจ้ะเคล็ดลับที่2เป็นนักลงทุนไม่ใช่คนเก็บเงินพอเรามีเงินเก็บจากเคล็ดลับข้อแรกแล้วคำถามต่อมาคือจะทำยังไงกับมันดีล่ะจ๊ะวิธีคิดที่ง่ายที่สุดคือการลงทุนจ้าเพราะไอ้เจ้าเงินเฟ้อนั่นแหละที่มันมาคอยแอบกินเงินของเราไปเรื่อยๆจนมูลค่ามันน้อยลงทุกปีป้าอยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนเลิกคิดว่าตัวเองเป็นแค่คนเก็บเงินแต่ให้เปลี่ยนเป็นเจ้าของกิจการตัวน้อยๆดูจ้ะเงินที่เราเก็บไว้ในบัญชีธนาคารที่มีดอกเบี้ยน้อยนิดมันก็เหมือนพนักงานที่เก่งแต่ขี้เกียจไม่ยอมทำงานให้เราเลยแต่ถ้าเราเอาเงินนั้นไปลงทุนมันก็เหมือนเรามีพนักงานที่ขยันขันแข็งทำงานหาเงินให้เราตลอด24ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนี่แหละจ้ะคือพลังของการลงทุนที่จะทำให้เงินของเรางอกเงยและเติบโตชนะเงินเฟ้อได้จ้ะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นป้าแนะนำให้ลองศึกษาเรื่องกองทุนรวมดัชนีดูนะจ๊ะมันเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ง่ายและดีมากๆเลยละจ้ะเคล็ดลับที่3สร้างรั้วอิเล็กทริกคุมรายจ่ายอย่างมีสติพี่ๆน้องๆเคยมีช่วงที่รายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็เผลอใช้จ่ายมากขึ้นตามไปด้วยไหมจ๊ะพอสิ้นเดือนมาดูอ้าวเงินเก็บเท่าเดิมเลยปรากฏการณ์นี้เรียกว่าภาวะไลฟ์สไตล์เฟ้อจ้ามันคือกับดักตัวร้ายที่ทำให้เงินเก็บของเราไม่เคยไปถึงไหนเลยจ้าเคล็ดลับที่3ก็คือเราต้องสร้างรั้วอิเล็กทริกให้เงินของเราไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้ชีวิตแบบขี้เหนียวนะจ๊ะแต่หมายถึงการใช้เงินอย่างมีสติจ้ะลองใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดอย่างการทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูสัก3เดือนนะจ๊ะป้าเชื่อว่าพี่ๆน้องๆต้องตกใจแน่ๆว่าเงินก้อนโตมันหายไปกับอะไรก็ไม่รู้ที่จำไม่ได้ด้วยซ้ำจ้ะพอเราเห็นภาพชัดๆเราก็จะสามารถอุดรูรั่วและจัดสรรงบประมาณได้อย่างฉลาดขึ้นจ้ะเคล็ดลับที่4สร้างเกราะป้องกันความฝันด้วยเงินสำรองและประกันชีวิตหลังเกษียณมันก็เหมือนการเดินทางบทใหม่นะจ๊ะแต่ในเส้นทางนั้นมันก็มีเรื่องไม่คาดฝันที่เราอาจจะเจอได้เสมอนะจ๊ะเรื่องไม่คาดฝันเหล่านี้ป้าเรียกว่าตัวขโมยความฝันจ้ะมันอาจจะมาในรูปของวิกฤตเศรษฐกิจหรือการเจ็บป่วยที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในการรักษาถ้าเราไม่มีกรอบป้องกันที่ดีพอไอ้ตัวขโมยความฝันพวกนี้สามารถพังแผนเกษียณของเราไปให้หายไปได้เลยนะจ๊ะดังนั้นเคล็ดลับสุดท้ายก็คือเราต้องสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งให้ชีวิตของเราจ้ะนั่นคือเงินสำรองฉุกเฉินหรือเงินสดที่เราเก็บไว้ต่างหากให้มีพอสำหรับค่าใช้จ่าย 3-6 เดือนก็ยังดีจ้ะเงินก้อนนี้จะช่วยให้เรามีเวลาและความสบายใจในการรับมือกับปัญหาต่างๆโดยไม่ต้องไปแตะเงินลงทุนที่เราเก็บไว้สำหรับเกษียณนะจ๊ะนอกจากนี้ก็ต้องอย่าลืมเรื่องประกันสุขภาพด้วยนะจ๊ะการวางแผนเรื่องนี้ไว้ล่วงหน้าก็เหมือนเป็นการซื้อความอุ่นใจให้กับตัวเองและคนที่เรารักในวัยที่ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษจ้ะเรื่องราวของป้ามีสุขกับจุดเปลี่ยนทางการเงินป้าเองก็เคยคิดแบบเดียวกับหลายๆคนนะจ๊ะว่าการเกษียณแบบมีอิสระทางการเงินน่ะมันเป็นเรื่องไกลตัวจนกระทั่งวันหนึ่งที่ป้าตัดสินใจเริ่มลงมือทำตามเคล็ดลับเหล่านี้จริงๆจ้ะป้าเริ่มจากการบังคับตัวเองให้โอนเงิน 10% ของรายได้ไปบัญชีเงินออมทันทีที่เงินเดือนเข้าแรกๆก็รู้สึกอึดอัดนะจ๊ะเพราะเงินที่ใช้จ่ายในแต่ละเดือนมันน้อยลงแต่พอทำไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นนิสัยไปเองโดยไม่รู้ตัวจ้ะตอนที่ป้าลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นครั้งแรกป้าถึงกับตกใจเลยนะจ๊ะ
ป้าถึงขั้นเรียกคุณลุงมาดูด้วยกันเลยว่า ลุงจ๋าเงินเราหายไปกับค่ากาแฟแพงๆตั้งเยอะแน่ พอเห็นภาพชัดๆเรา2 คนก็เลยมานั่งคุยกันใหม่ แล้วก็ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้ตั้งหลายอย่างเลยจ้ะจากวันนั้นเป็นต้นมาป้ากับคุณลุงก็เริ่มรู้สึกว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องที่น่าปวดหัวอีกต่อไปแต่เป็นเรื่องสนุกที่เราได้มาวางแผนและสร้างอนาคตไปด้วยกันแล้วเชื่อไหมจ๊ะพอเราเริ่มลงมือทำป้าก็ค้นพบว่ามันเป็นไปได้จริงๆนะที่เราจะสามารถใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างสุขสบายและมีอิสระทางการเงินโดยไม่ต้องรอให้ถึง60 ปีเลยจ้ะมาสร้างชีวิตเกษียณในฝันไปด้วยกันนะจ๊ะและนี่ก็คือ4 เคล็ดลับที่ป้าอยากจะเอามาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนในวันนี้จ้ะป้าเชื่อว่าการวางแผนเรื่องเงินมันไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปแต่มันคือการสร้างความมั่นคงและความสุขในชีวิตบั้นปลายของเรานะจ๊ะถ้าพี่ๆน้องๆดูคลิปนี้จบแล้วรู้สึกมีไฟขึ้นมานิดๆอยากจะลองทำอะไรสักอย่างป้าขอท้าให้ทุกคนลองเริ่มจากก้าวเล็กๆเลยจ้ะลองเปิดแอปธนาคารแล้วตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติไปบัญชีเงินออมสัก 10% ของรายได้ในเดือนหน้าดูสิเริ่มจากแค่นี้ก็ได้นะจ๊ะแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกป้าหน่อยนะจ๊ะว่าเคล็ดลับข้อไหนที่ถูกใจหรือมีเรื่องอะไรที่อยากให้ป้ามีสุขมาเล่าให้ฟังอีกป้าจะเข้ามาอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยจ้ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักที่กำลังมองหาแนวทางดีๆในการใช้ชีวิตหลังเกษียณด้วยนะจ๊ะสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเกษียณมีไฟใจมีฝันพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆและแรงบันดาลใจจากป้ามีสุขนะจ๊ะถ้าเนื้อหามีประโยชน์และอยากสนับสนุนให้ป้ามีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปสามารถร่วมสนับสนุนได้ที่ลิงก์ Buy Me a Coffee ด้านล่างนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า